สวัสดีครับสำหรับคนที่ถามหาเครื่องบินสปอร์เตอร์ไม้บันซ่าปีก1.10 เมตรนะครับกำลังทำให้อยู่นะครับก็น่าจะประมาณ 2-3 วันน่าจะเสร็จแล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารเนี่ยโมโนโคดก็น่าจะมาส่งแล้วนะครับเหลือแค่รีดในส่วนของลำตัวอย่างเดียวนะครับลำนี้เป็นเครื่องบินสปอร์เตอร์ปีกแพงนะครับคุณผู้ชมปีกตัวนี้นะครับความยาวจะอยู่ที่1 เมตร 10 เซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ21 เซนติเมตรนะครับความกว้างของปีกนะคุณผู้ชมนะตรงนี้เนี่ยผมใช้ไม้บันซ่า2 มิลนะครับในการหุ้มปีกตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับมันจะแข็งมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับส่วนเรื่องของความแข็งแรงคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะครับปีกเครื่องบินที่ผมทำเนี่ยแข็งแรงมากนะครับถ้าเป็นปีกแพงคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับดูนะเนี่ยดูคุณนะผมไม่ได้ดีดเบาๆนะครับนี่ครับเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีรอยอะไรเลยเห็นไหมครับนี่ครับขออีกทีนะฮะเป็นไงครับผมแข็งแรงแน่นอนครับสำหรับปีกเครื่องบินของวัดบังเอิญนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอรอนนะครับนี่ครับเซอร์โวเนี่ยไม่ได้วางตรงกลางนะไม่ได้วางตรงกลางแบบนี้นะครับก็คือจะใช้เซอร์โวแยกไปเลยฝั่งละตัวนะครับส่วนการต่อปีกตรงกลางนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นการต่อแบบใช้ไฟเบอร์การ์ดนะครับหรือว่าใช้ผ้าเรซินกับน้ำยาเรซินนะครับในการต่อตรงนี้ก็แข็งแรงแน่นอนนะครับตรงนี้ก็อย่าไปดีดมาเลยคุณผู้ชมเนี่ยครับนี่ครับแอร์ฟอยล์จะประมาณนี้นะครับส่วนลำตัวนะคุณผู้ชมลำนี้เป็นไม้บันซ่า3 มิลนะครับทั้งตัวเลยนะตรงรัดเดอร์ก็จะเป็นไม้บันซ่า3 มิลนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมกำลังทำอยู่นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ส่วนเครื่องบินที่ผมติดค้างเอาไว้นะอย่างเช่นเครื่องบินเชโรกีเครื่องบินบ๊อบแคทแล้วก็เครื่องบินแพทเทิร์น 3D ลำนู้นนะครับยังไม่ได้ไปสนามเลยคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์ทีไรเนี่ยฝนตกทุกทีคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ฝนก็ตกเหมือนกันนะครับบ๊อบแคทตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างของการประกอบนะครับคุณผู้ชมผมไปเอาลายมาติดคุณผู้ชมลายก็จะประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้ก็เอามาให้ชมก่อนนะครับสำหรับเครื่องบินสปอร์เตอร์ไม้บันซ่าลำนี้นะครับเดี๋ยวอีกประมาณน่าจะวันพุธนะครับน่าจะได้รีดโมโนโคดจนเสร็จนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยโมโนโคดน่าจะมาถึงแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ